เราเพิ่งจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุหรือ Indus Valley Civilization เมื่อราว 200 ปีมานี้เมื่อชาวอังกฤษค้นพบซากเมืองโบราณในพื้นที่แคว้นปัญจาบของประเทศอินเดียก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีการค้นพบเมืองฮารัปปาและเมืองโมเฮนโจดาโรซึ่งตั้งอยู่ห่างกันราว 640 กิโลเมตรทั้งสองเมืองนับเป็นศูนย์กลางที่สำคัญของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างประเทศปากีสถานและอินเดียสิ่งที่น่าสนใจคืออารยธรรมโบราณอายุกว่า 5,000 ปีนี้ถูกกลืนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างไร้ร่องรอยและแม้จะมีผังเมืองและระบบสาธารณูปโภคอันล้ำสมัยมีตัวอักษรภาษาโบราณที่นักวิชาการยังไม่สามารถถอดรหัสได้จนถึงทุกวันนี้แต่กลับไม่พบร่องรอยของศาสนสถานรวมถึงการล่มสลายของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ยังเป็นปริศนาที่ยังไม่มีใครสามารถไขความกระจ่างได้ร่วมเดินทางไปสัมผัสกับอารยธรรมอันเก่าแก่ที่น่าสนใจนี้ในปริศนาโบราณล้ำยุคอารยธรรมไร้ศาสนาลุ่มแม่น้ำสินธุไปติดตามกันครับ1. ประวัติการค้นพบอารยธรรมโบราณการค้นพบอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเริ่มต้นขึ้นในปี 1827 เมื่อเจมส์เลวิตทหารชาวอังกฤษได้พบซากเมืองโบราณขณะที่กำลังเดินทางสำรวจดินแดนทางตอนเหนือของอินเดียต่อมาในปี 1920 จอห์น มาร์แชลผู้อำนวยการกรมโบราณคดีอินเดียได้ทำการขุดสำรวจซากเมืองเหล่านี้อย่างจริงจังและได้พบเมืองโมเฮนโจดาโรที่แปลว่าเนินแห่งความตายบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุและยังพบเมืองอื่นๆอีกกว่า 1,400 แห่งซึ่งมีอายุเก่าแก่มากกว่า 5,000 ปีจึงสันนิษฐานว่าที่นี่เคยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองมาก่อนในอดีตและได้ตั้งชื่อกลุ่มเมืองโบราณเหล่านี้ว่าเป็นอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุหรือ Indus Valley Civilization ซึ่งเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกร่วมสมัยกับอารยธรรมอียิปต์อารยธรรมเมโสโปเตเมียและอารยธรรมจีน 2. ความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมหลักฐานทางโบราณคดีพบว่าชาวลุ่มแม่น้ำสินธุเริ่มตั้งถิ่นฐานและทำการเกษตรมาตั้งแต่ราว 7,000 ปีก่อนคริสตกาลจนกระทั่งเริ่มมีการตั้งเมืองและชุมชนขนาดใหญ่ในราว 5,500 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งนับเป็นยุครุ่งเรืองสูงสุดของอารยธรรมนี้ผู้คนสร้างบ้านเรือนด้วยอิฐเผาที่มีขนาดมาตรฐานเดียวกันมีห้องน้ำท่อระบายน้ำและถนนหนทางที่สร้างเป็นระเบียบมีต้นไม้ปลูกอยู่ข้างทางเดินมีบ่อน้ำสาธารณะไว้สำหรับใช้ดื่มกินและมีถังขยะไว้ทิ้งสิ่งปฏิกูลซึ่งนับเป็นการวางผังเมืองที่ถือได้ว่าล้ำสมัยในยุคนั้นแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองอย่างสูงของผู้คนในสมัยนั้นอีกทั้งยังพบหลักฐานการค้าขายระหว่างอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียโดยพบอักษรลุ่มแม่น้ำสินธุในแหล่งโบราณคดีที่อิรักและอิหร่านแสดงให้เห็นว่าผู้คนในสมัยนั้นมีการติดต่อสื่อสารและแลกเปลี่ยนสินค้ากันในระยะทางที่ไกลชาวลุ่มแม่น้ำสินธุมีความชำนาญในการถลุงโลหะโดยเฉพาะทองสำริดซึ่งผสมระหว่างทองแดงและดีบุกมีความแข็งแรงและเหมาะสำหรับการทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆพบเครื่องประดับทำจากหินและแร่ธาตุหายากเช่นลาพิสลาซูลี่บุษราคำซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมและความสามารถในการผลิตเครื่องประดับอันวิจิตรงดงามนอกจากเครื่องประดับแล้วยังพบเครื่องปั้นดินเผาที่มีลวดลายและรูปแบบศิลปะที่สวยงามอาจใช้ในพิธีกรรมหรือเป็นงานประณีตศิลป์ในครัวเรือนของผู้ที่มีฐานะนี่คือหลักฐานที่ให้เห็นถึงรสนิยมด้านสุนทรียะของผู้คนในยุคนั้น 3. ตัวอักษรและภาษาที่ยังถอดรหัสไม่ได้จากการขุดค้นทางโบราณคดีพบแผ่นทองสำริดและแผ่นจารึกหินจำนวนมากกว่า 4,000 ชิ้นขนาดเพียง 2.5 ถึง 5 เซนติเมตรซึ่งมีตัวอักษรอันเป็นเอกลักษณ์สลักอยู่เรียกว่า Indus Script หรืออักษรลุ่มแม่น้ำสินธุแต่จวบจนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถถอดรหัสความหมายของตัวอักษรเหล่านี้ได้อย่างไรก็ตามจากการศึกษาของนักโบราณคดีพบว่าตัวอักษรนี้เขียนจากขวาไปซ้ายคล้ายภาษาอาหรับในปัจจุบันที่ทราบเพราะว่าเมื่อสังเกตการเบียดชิดกันของตัวอักษรเมื่อใกล้สิ้นสุดพื้นที่เขียนซึ่งเบียดมาทางด้านซ้ายมากกว่าด้านขวาที่มักเว้นพื้นที่พอดีนอกจากนี้ยังมีรูปของสัตว์ไม่ว่าจะเป็นช้างแรดเสือและวัวรวมไปถึงตัวยูนิคอร์นที่ปรากฏให้เห็นอยู่ด้วยตัวอักษรเหล่านี้น่าจะเป็นภาษาที่ใช้สัญลักษณ์แทนเสียงหรือคำโลโกซิลลาบิก
ซึ่งคล้ายกับอักษรอียิปต์โบราณแต่เนื่องจากยังไม่พบหลักฐานที่เชื่อมโยงภาษานี้เข้ากับภาษาอื่นๆในโลกได้เหมือนกับที่ทำได้ในตัวอักษรของอียิปต์หรืออักษรคูนิฟอร์มของเมโสโปเตเมียที่นักวิชาการนั้นสามารถถอดรหัสได้แล้วการถอดความตัวอักษรแห่งลุ่มแม่น้ำสินธุยังเป็นเรื่องที่ยากอย่างไรก็ตามมีการพบอักษรลุ่มแม่น้ำสินธุในแหล่งวรรณคดีของเมโสโปเตเมียด้วยโดยพบว่าลักษณะคล้ายคลึงกันมากสันนิษฐานว่าชาวเมโสโปเตเมียอาจยืมสัญลักษณ์อักษรลุ่มแม่น้ำสินธุมาใช้เขียนภาษาของตัวเองแสดงให้เห็นการติดต่อระหว่างสองอารยธรรมอย่างใกล้ชิดปัจจุบันมีความพยายามในการวิเคราะห์ตัวอักษรเหล่านี้ด้วยปัญญาประดิษฐ์แต่ด้วยอุปสรรคของการที่มักพบหลักฐานในรูปแบบที่สั้นและไม่สมบูรณ์รวมถึงมีสัญลักษณ์ในตัวอักษรค่อนข้างมากและหลากหลายทำให้การวิเคราะห์ทำได้ยากแต่นักวิจัยก็ยังพยายามใช้โมเดลการเรียนรู้ให้ AI วิเคราะห์และคาดการณ์สัญลักษณ์ที่ขาดหายไปซึ่งปัจจุบันทำได้แม่นยำประมาณ 75-92% และมีความพยายามพัฒนาอัลกอริทึมใหม่ๆในการถอดความต่อไปในอนาคต 4. โครงสร้างเมืองที่ล้ำสมัยเมืองในอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุมีโครงสร้างคล้ายคลึงกันเกือบทุกแห่งคือจะมีส่วนที่เป็น lower mount หรือเมืองชั้นล่างล้อมรอบด้วยกำแพงเมืองและมีป้อมปราการหรือ upper mount สร้างบนที่สูงทางทิศตะวันตกของตัวเมืองมีกำแพงเป็นของตัวเองแยกออกจากเมืองชั้นล่างซึ่งคาดว่ากำแพงนี้สร้างขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วมและสัตว์ร้ายมากกว่าข้าศึกจากภายนอกภายในป้อมปราการเป็นที่ตั้งของลานกว้างสำหรับทำกิจกรรมสาธารณะเป็นตลาดและโรงงานผลิตเป็นศูนย์กลางที่ผู้คนมาพบปะสังสรรค์ภายในเมืองจะมีถนนตัดกันเป็นตารางอย่างเป็นระเบียบและยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ในเมืองโมเฮนโจดาโรซึ่งคาดว่าเป็นเมืองหลวงอีกด้วยโรงอาบน้ำขนาดใหญ่ถือเป็นสิ่งก่อสร้างอันน่าทึ่งสำหรับอารยธรรมในยุคนั้นซึ่ง The Great Bath ก็เป็นหนึ่งในโครงสร้างที่โดดเด่นที่สุดของเมืองโมเฮนโจดาโรมีการสร้างสระน้ำขนาดใหญ่จากอิฐเผาขนาด 11.88 คูณ 7.01 เมตรลึก 2.43 เมตรและมีขั้นบันไดเป็นทางลงทั้งสองด้านสระน้ำนี้มีการใช้ยางบิทูเมนเคลือบผนังและพื้นสระเพื่อกันน้ำซึมมีทางระบายน้ำและท่อส่งน้ำเชื่อมต่อกับสระทำให้สามารถระบายน้ำเข้าและออกได้อย่างสะดวกรวมทั้งมีบ่อพักตะกอนและสิ่งสกปรกก่อนปล่อยน้ำทิ้งเพื่อให้น้ำในสระสะอาดอยู่เสมอสระน้ำมีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนมีทางเดินโดยรอบมีห้องเล็กๆที่อาจใช้เป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือเก็บของแสดงถึงภูมิปัญญาทางวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมที่ล้ำหน้าของชาวลุ่มแม่น้ำสินธุ 5. ไร้ซึ่งศาสนาและชนชั้นปกครองสิ่งที่แตกต่างจากอารยธรรมโบราณอื่นๆในยุคเดียวกันคือในเมืองของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุไม่พบว่ามีวัดโบสถ์วิหารหรือสิ่งก่อสร้างใดๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและไม่พบหลักฐานที่บ่งบอกถึงการปกครองโดยกษัตริย์พระหรือนักบวชไม่พบร่องรอยของกองทัพหรือการทำสงครามซึ่งเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งสำหรับนักวรรณคดีเนื่องจากอารยธรรมโบราณในยุคสำริดอื่นๆในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันนั้นศาสนามักจะมีบทบาทสำคัญในสังคมอย่างมากแต่ดูเหมือนว่าชาวลุ่มแม่น้ำสินธุจะเป็นสังคมที่ล้ำหน้ากว่านั้นผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและเท่าเทียมไร้ซึ่งการแบ่งชนชั้นวรรณะซึ่งนับเป็นสิ่งที่ผิดแปลกแตกต่างจากอารยธรรมร่วมสมัยอื่นๆในขณะนั้น 6. การล่มสลายที่เป็นปริศนาจากหลักฐานทางวรรณคดีพบว่าอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเริ่มเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็วในช่วงระหว่าง 1,900 ถึง 1,300 ปีก่อนคริสตกาลเมืองต่างๆไม่ได้รับการดูแลรักษาระบบท่อระบายน้ำไม่ได้รับการซ่อมแซมสระน้ำเต็มไปด้วยขยะการค้าขายกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียสิ้นสุดลงผู้คนละทิ้งถิ่นฐานไปจนเมืองเกือบจะรกร้างไม่มีใครใช้ระบบตัวอักษรและระบบช่างตวงวัดอีกต่อไปนักประวัติศาสตร์ไม่อาจสรุปสาเหตุของการล่มสลายนี้ได้อย่างแน่ชัดมีเพียงข้อสันนิษฐานว่าอาจเกิดการเปลี่ยนทิศทางของแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงผู้คนซึ่งอาจจะเป็นแม่น้ำสรัสวดีทำให้ชาวบ้านขาดแคลนน้ำและต้องอพยพย้ายถิ่นฐานไปทางตะวันออกบริเวณลุ่มแม่น้ำคงคาหรืออาจจะวัดจากการตัดไม้ทำลายป่าอย่างหนักจนสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมอยู่อาศัยไม่ได้หรืออาจจะเกิดโรคระบาดร้ายแรงอย่างอาหิวาตกโรคหรือไข้มาลาเรียที่ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมาก
จนทำให้อารยธรรมล่มสลายไปในที่สุดครับไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามในภายหลังช่วง600ปีก่อนคริสตกาลร่องรอยของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุก็จะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โลกอย่างสิ้นเชิงเมืองและชุมชนที่เคยเจริญรุ่งเรืองกลับกลายเป็นซากปรักหักพังจมอยู่ใต้ผืนดินก่อนจะถูกค้นพบอีกครั้งในยุคปัจจุบันเมื่อเทียบกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของโลกช่วงเวลาที่รุ่งเรืองของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุอาจจะสั้นเพียงแค่ 5,000 ปีแต่ร่องรอยและข้อค้นพบเกี่ยวกับอารยธรรมนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาให้กับผู้คนรุ่นหลังต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน